อะไรเนี่ยเสียงอะไรหูแล้วนะ เสียงขลุ่ยเจ้าละทีไม่ใช่เหรอ ทุกคนนั่งสมาธิอยู่กับที่ควบคุมเส้นลมปราณทั้งสองต่อต้านเสียงขลุย เสียงขลุ่ยนี้มีเพียงผู้ที่เคยฝึกวิชาของลัทธิเซิ่งเย่ถึงจะต้านได้อย่าให้ถูกจับได้ล่ะ ประมาณเหลือเกินจะทนไม่ไหวอยู่แล้วหยวนอิ่งซิงเจ้าคือหยางชิงสินะนี่นี่อาเย่ไม่เป็นไรใช่ไหมเย่หยาอย่างว่างเย่เจ้าทำอะไรเนี่ย ค่ะคือ หรือเขาก็เป็นคนรักของเจ้า หรือบุรุษทั้งโลกล้วนเป็นคนรักของเจ้า หรือบุรุษทุกคนในเซิ่งเย่ล้วนเป็นคนรักของเจ้า เขาไม่ใช่คนรักของข้าเขาคือหยวนอิ่งซิง เขาคือหยวนอิ่งซิงแล้วเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย ก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้วเจ้าช่วยเขาทำไม ข้าทำดีวันละครั้ง หลีกไป ข้าไม่ไป หลีกไป อย่างชิง สิพี่สิงถ้ารีบไปเถอะ สิทธิ์น้องเหยาทำอะไรเนี่ย เจ้ารู้หรือไม่ว่าคนที่เจ้าปกป้องคือใคร แล้วท่านล่ะ รู้ไหมว่าคนที่ท่านปกป้องคือใคร เน้นตายไปด้วยกันวันนี้เลยเย่หยาไปกับข้าข้าหลอกท่าน ที่จริงข้าคือคนของเซิ่งเย่ท่านก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้วสินะ ตอนนี้ข้าเจอเจ้าลัทธิแล้วย่อมต้องช่วยให้เขารอดไปได้ หลอกท่านมาตั้งนานข้าขอโทษจริงๆแต่ข้าขอพาเขาไปได้ไหมหรือว่าท่านต้องการให้ข้าชดใช้อะไร
วรยุทธ์ท่านดีกว่าข้าจะตีจะลงโทษแล้วแต่ท่านเลย แต่ข้าจะต้องพาหยวนอิงซิงไปให้ได้ข้ารู้ว่าท่านยึดมั่นธรรมะห่างจากอธรรมพวกเราไม่เหมาะร่วมทางกันอีกแยกกันแบบนี้ก็ดีท่านก็คิดแบบนี้ใช่ไหมข้าเป็นนางปีศาจนึกอยากทำอะไรก็ทำที่แต่งเรื่องหลอกท่านจะถือว่าเป็นเรื่องล้อเล่นก็ได้แต่ลัทธิเซิงเย่ที่ท่านพูดถึงเป็นสิ่งที่สำคัญของข้าจะไม่มีทางทรยศลัทธิท่านอย่าคิดเปลี่ยนข้าเลยแยกจากกันไปเถอะพูดจบแล้วเหรอพูดจบแล้วงั้นก็นั่งลงฟังข้าพูดอาเย่หากจะกลับไปเซิ่งเย่ข้าไม่คัดค้านแต่หลังจากที่กลับไปแล้วอย่าตัดขาดข้าเลยพวกเราก็แค่อยู่กันคนละที่หากเจ้าคิดถึงข้าอยากติดต่อข้าก็ยังทำได้ท่านข้าเป็นคนของลัทธิเซิ่งเย่ท่านอยู่สำนักเมคาธรรมะกับอธรรมอยู่ร่วมกันไม่ได้ไม่ใช่เหรออาเย่เจ้าต้องเข้าใจไว้ว่าข้าไม่เคยบังคับให้เจ้าต้องเลือกเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องเลือกคนที่ต้องเลือกเนี่ยก็คือข้าเองว่ากันว่าเซิ่งเย่มีแต่คนชั่วใจยากคาดเดาแปลกประหลาดสารพัดแต่ข้ากลับพบว่าลูกศิษย์ของพวกเจ้าส่วนใหญ่ไม่มีที่ไปถึงได้มาอยู่ข้าคิดว่าคงมีแต่ลัทธิเซิ่งเย่เท่านั้นที่เปิดรับคนทุกชนชั้นช่วยเหลือผู้ไร้ทางไปหากไม่มีลัทธิเซิ่งเย่คนพวกนี้อาจถูกสังคมทำร้ายหรือไม่ก็ทำร้ายผู้อื่นนั่นต่างหากที่น่ากลัวยุทธภพจำเป็นต้องมีสถานที่อย่างลัทธิเซิ่งเย่ท่านพูดแบบนี้ข้าจะเข้าใจผิดว่าท่านรักลัทธิเซิ่งเย่แล้วนะ ไม่ใช่หรอกปัญหาของลัทธิเซิ่งเย่อยู่ที่ขาดการยับยั้งชั่งใจทำให้คนชั่วยิ่งเลวร้ายความบาดหมางระหว่างธรรมะกับอธรรมมีมาเนิ่นนานอคติฝังลึกที่จริงแล้วหลายครั้งไม่ใช่เพราะลัทธิเซิ่งเย่ก่อกรรมทำชั่วแต่เป็นเพราะเมื่อทั้งสองฝ่ายพบกันก็จะนึกถึงแต่ความแค้นในอดีตแล้วก็เลยเถิดเกินควบคุมข้าคิดว่าเจ้าอยู่ที่ลัทธิเซิ่งเย่คงจะรับรู้ถึงความวุ่นวายในลัทธินี้ดีข้าคิดว่าวันที่หยวนอิ่งซิงจะแต่งงานกับเหยาฝูนอกจากความรักแล้วก็กำลังหาทางออกให้เหมือนกันเขาต้องการสงบศึกกับสำนักอื่นๆท่านอย่าพูดถึงตัวซวยนั้นได้ไหมข้าได้ยินแล้วขัดใจนัก แล้วท่านจะสงบศึกยังไงข้าอยากคุยกับหยวนอิ่งซิงคุยถึงการยุติความบาดหมางระหว่างกันได้ยินว่าตอนที่พ่อเจ้าเป็นเจ้าลัทธิเคยจับมือสงบศึกกับแต่ละสำนักชั่วคราวแน่นอนว่าสถานการณ์ในตอนนั้นไม่เหมือนกับตอนนี้แต่ว่าสำหรับลัทธิเซิ่งเย่ที่ปั่นป่วนวุ่นวายอาจถือเป็นทางออกได้ท่านพูดถูกตอนนี้ลัทธิเซิ่งเย่สู้เมื่อก่อนไม่ได้แต่หากมองอีกแง่นี่อาจเป็นโอกาสดีที่จะได้ปฏิรูปดังนั้นหากเจ้ากลับไปแล้วไม่จำเป็นต้องตัดขาดกับข้ากำลังคิดหาวิธีคิดอยู่ตลอดเพียงแต่ยังคิดไม่ตกจึงไม่ได้บอกเจ้าแต่ระหว่างเจ้ากับข้ายังไงก็เป็นไปได้ไม่ใช่เหรอข้านึกว่าท่านไม่สนใจข้าเพราะเราอยู่กันคนละฝ่ายจะเกิดเรื่องยุ่งยากก็ยุ่งยากมากจริงๆต้องใช้ทั้งแรงใจแรงกายถึงจะคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างลัทธิเซิ่งเย่กับสำนักอื่นได้เจ้าว่ายุ่งยากไหมล่ะท่านไม่สนใจข้าเพราะเห็นข้าเป็นตัวปัญหาเหรอท่านทำเกินไปแล้วนะสบายใจแล้วใช่ไหมถ้าสบายใจแล้วก็รีบไปเก็บของกลับไปเซิ่งเย่ของเจ้าเถอะข้าไม่ส่งแล้วนะข้าไม่ไปแล้วข้าจะอยู่เป็นเพื่อนท่านข้าจะชอบท่านไปตลอดชีวิตทรมานข้าไปตลอดชีวิตมากกว่าท่านจะพูดอะไรก็แล้วแต่เลยคุยกันเข้าใจแล้วนี่ทำไมปฏิเสธข้าล่ะดูเจ้าสิฮะฮะมอมแมมมากเลยข้า
ากำลังจะจูบท่านนะทำไมทำเสียบรรยากาศแบบนี้ล่ะ พวกเราหนีออกมาจากหุบเขาปี้ลั่วท่านคิดว่าใครๆ ก็จะยังดูดีเหมือนกับท่านงั้นเหรอ อาหารจานสุดท้ายมาแล้ว อย่างชิง นั่งเร็ว ได้ ว้าวฝีมือของท่านยังดีเหมือนเดิม รีบกินเถอะ เจ้ากินเยอะๆหน่อย มา ข้าชิมหน่อยอ้าวอร่อย งั้นกินเยอะ มา ท่านก็ชิมด้วย เย่หยาข้าอยากกินอันนี้ ก็อยู่ตรงหน้าท่านคิดเองไม่เป็นเหรอ ให้เจ้าคีบให้อร่อยกว่า เอ๊ะขอบใจนะขอบใจนะ พอใจหรือยัง ข้ายังอยากกิน อันนี้ และอันนั้น ให้ข้าคีบกับข้าวให้ข้าไม่ต้องกินเองแล้วมั้ง เห็นเมื่อครู่เจ้าเอาแต่คีบให้คนอื่น ข้าก็นึกว่าเจ้าอิ่มแล้ว ข้าคีบอาหารให้อย่างชิง ท่านต้องขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเจ้าอิ่มแล้วก็เคี้ยวยาให้ข้าที ข้ากิน ท่านก็กินเยอะๆ อย่าพูดมาก ท่านก็กินด้วยสิ คนของเขาปีลั่วยังไม่ตามเรามา แต่ที่นี่ก็ไม่ปลอดภัยธิดาเทพ พวกเราควรทำอย่างไร นี่ไม่ต้องพูด อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ธิดาเทพข้าหมายถึงคือที่ข้าจะพูดก็คือ ๆข้ารู้ตัวตนของนางแล้ว เล่นแต่ละครกันอยู่ได้ข้าเห็นแล้วเหนื่อยแทน ท่านรู้นานแล้วเหรอว่านางคือว่างเย่ ถ้าพูดเรื่องเล่นละคร ทุกคนที่นั่งตรงนี้ ไม่มีใครเทียบแม่นางเหยาได้หรอกในเมื่อทุกคนรู้แล้ว ก็เลิกเสแสร้งได้แล้วจาละทีขั้นต่อไปจะทำอย่างไร กลับเขาอินซาน ธิดาเทพกลับไปด้วยไหม แล้วคุณชายหยางล่ะ หมิงหยาง ที่ดาเทพก็ต้องกลับเซิ่งเย่สิ พอกลับไปแล้วเราจะปิดภูเขา อาจจะ5 ปีหรืออาจจะ10 ปี จะไม่ออกไปนอกภูเขาอีก เป็นแบบนี้เหรออาจุ้ย อย่างชิง ท่านลองอันนี้ อย่าไปฟังเขาพูดเหลวไหล อาหารจานนี้อร่อยมาก ถ้านต้องกินให้ได้นะ มา ขอกินมั่วซั่วพวกนี้คืออะไร เทียบกับอาหารของลัทธิเซิงเย่ได้หรือเย่หยาหลายเดือนมานี้เจ้าลำบากแล้ว หลังจากกลับไปข้าจะจับพ่อครัวใหญ่มาให้เจ้า2-3 คน รับรองว่าจะเปลี่ยนอาหารให้เจ้ากินทุกวัน ข้าชอบกินเจกับหยางชิง งั้นเหรอ จาละที
อาการท่านยังไม่หายดีหุบเขาพี่ลั่วก็จับจ้องพวกเราอยู่ ถ้ายังไง รอท่านหายดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเถอะ ข้าไม่ได้หลบท่านสักหน่อย จริงเหรอ แล้วทำไมช่วงนี้ถึงเอาแต่แอบมองข้าล่ะ มีอะไรอยากพูดกับข้าใช่หรือไม่ อืม คิดไม่ออกสินะ ว่าจะพูดยังไง อืม ยังคิดไม่ออกว่าจะพูดยังไง หรือคิดว่าจะเป็นเต่าหัวหด ไม่ยอมพูด แต่หนีไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้ายังคิดไม่ออกจริง ข้าพูดแล้วกัน ๆ อย่างชิง นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านจูบข้า ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ยังฝันอีกไหม อย่างชิง ท่านต้องรับผิดชอบข้า รับผิดชอบอย่างไร แน่นอนว่าต้องคุยเรื่องแต่งงานโอ้ท่านดูสิ ความสัมพันธ์มาถึงขั้นนี้แล้ว คุยเรื่องแต่งงานได้แล้ว จริงเหรอ ข้านึกว่าเจ้าเนี่ย ยังไม่พร้อมเสียอีก ถ้าเป็นท่านข้าพร้อมตลอดเลย ข้าเป็นสตรีเรียบร้อยที่รับผิดชอบตัวเอง ท่านห้ามเปลี่ยนใจนะ คุยเรื่องแต่งงาน มีที่ไหนบังคับซื้อขายบ้างล่ะ ข้าบังคับซื้อขายที่ไหนกัน อย่างน้อยข้าก็เป็นถึงธิดาเทพนะ อยู่ต่อหน้าท่านข้าไม่วางมากเลยสักนิด แทบจะลดตัวต่ำติดดินแล้ว เจ้าเนี่ยนะ ลดตัวต่ำติดดิน ลอยขึ้นสวรรค์แล้วมากกว่า ในเมื่อเจ้าคิดว่ากำลังฝัน ฉะนั้นก็ให้ความฝันนี้อยู่นานอีกหน่อย ถ้าคิดว่า ความสัมพันธ์ของเรายังไม่ถึงขั้นพูดคุยเรื่องแต่งงาน เมื่อไหรเจ้า พูดเรื่องปิดภูเขาให้ชัดเจนได้แล้ว ค่อยมาหาข้าเถอะ อย่างชิง ท่านเป็นผู้ชายแท้ๆจู้จี้จุกจิกไม่ตรงไปตรงมาเลยสักนิด ต่อไปถึงท่านจะร้องไห้อ้อนวอนขอข้าแต่งงาน ท่านก็ทำได้แค่ต่อแถวรอ วันนี้ท่านทำกับข้าอย่างไร วันหน้าข้าจะคืนให้ท่านทั้งหมด ข้าก็อยากจะเห็นนักว่าพวกเจ้าโลภขนาดไหน ที่จะตักตวงอะไรจากพวกเราอีก ลัทธิท่านยังมีลูกศิษย์บางคน ที่มีนิสัยชอบเข็นฆ่า ยากที่ผู้คนจะยอมรับ เช่นนั้นก็ต้องคุยกันก่อนถึงจะรู้สิ ข้าก็อยากเห็นเหมือนกันว่า ถ้าพวกเจ้าเนี่ยคิดอย่างไรกันแน่ อย่าคิดว่าข้าฟังไม่ออกนะว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ เจ้าอยากให้ลัทธิเซิงเย่เปลี่ยนคนออกชุดใหญ่ ใช่หรือไม่ ใช่ ทางที่ดีลัทธิท่านก็เปลี่ยนหลักคำสอนไปด้วยเลย รูปแบบที่นับถือการฆ่าฟันเลื่อมใสในการนองเลือดแบบตอนนี้ควรจะเปลี่ยนทั้งหมด แม้แต่เจ้าลัทธิก็ต้องเปลี่ยนหรือ เจ้าลัทธิที่ปล่อยให้สิทธิ์ฆ่าคนตามอำเภอใจ เจ้าเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร หยางชิง เจ้าอยากรังแกกันเกินไปนะ
จ้าอย่าคิดว่าข้าให้เย่หยากับเจ้า แล้วข้าจะดูแลและที่เซิงเย่ในแบบที่เจ้าต้องการนะที่จะใช้เย่หยามากดดันข้า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอาเย่ตอนนี้คำพูดของข้ายังถือว่าอ่อนโยน เจ้าลัทธิหยวนก็รับไม่ได้ วันหน้าตอนที่เจรจาเงื่อนไขที่พวกเราเสนอจะยิ่งโหดร้ายขึ้น เจ้าลัทธิหยวนมั่นใจว่าตัวเองจะไม่ฆ่าทุกคนหากความเห็นไม่ลงรอยกันไหม หากเจ้าไม่สามารถยอมรับวิธีเจรจาเช่นนี้ได้ เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเจรจาสงบศึกอะไรแล้ว ข้ากังวลว่า เจ้าลัทธิจะกลับคำอีก อ่อนโยนจิตใจดีนิสัยดีข้าควรให้เย่หยาเห็นสภาพเจ้าในตอนนี้จริงๆหยางชิงข้าอยากให้เจ้าเข้าใจนะว่า ที่ข้าเจรจาสงบศึกกับเจ้านะเป็นเพราะเย่หยาดังนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลนะว่าข้าจะกลับคำเรื่องอื่นข้าไม่ใส่ใจได้ แต่ในเรื่องนี้ข้าไม่มีทางไม่ใส่ใจข้าปกป้องนางมาตั้งแต่เด็กนางโตมาขนาดนี้ข้าน่ะปกป้องนางมาตั้งหลายปี ตอนนี้ข้าก็จะปกป้องต่อไป ไม่ต้องหรอก ต่อไปข้าจะปกป้องนางเอง ข้ามอบเย่หยาให้เจ้า เจ้าก็อย่าได้ใจไป หากนางได้รับความไม่เป็นธรรมแม้แต่น้อยข้าจะพานางไปทันที และเจ้าอย่าหวังว่าจะได้เจอนางอีกข้าจะให้โอกาสเจ้าแค่ครั้งเดียวเท่านั้นหยางชิงหยางชิง ตื่นแล้วเหรอ อาเย่จะยกระดับจิตใจของตัวเอง ให้มากขึ้นไม่ใช่เหรอ เช่นนั้นเจ้ามาห้องข้าแต่เช้าเหมาะสมเหรอ จะไม่เหมาะสมได้อย่างไร ข้ามาปลุกท่าน ท่านต่างหาก ท่านไม่รู้สึกเขินเหรอ ทำไมข้าต้องเขินด้วยล่ะ ข้าว่านะ เจ้าก็ไม่ต้องยกระดับจิตใจของเจ้าแล้ว แม้เจ้าเป็นนักต้มตุ๋นข้าก็ยังรับได้ เจ้าเป็นคนโง่ที่ไม่มีความคิดลึกซึ้งข้าก็ยิ่งรับได้ ข้าไม่ใช่นักต้มตุ๋นสักหน่อย เจ้าหลอกข้าเรื่องวันเกิดของเจ้า เรื่องมันผ่านไปตั้งนานแล้วทำไมท่านยังพูดถึงอีก เจ้าโกหกข้าว่าไม่ใช่คนของลัทธิเซิ่งเย่เจ้าหลอกข้าว่าหมิงหยางเป็นคนรักเก่าของเจ้า ยังหลอกข้าว่าเจ้ากับหยวนอิ่งซิง โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว ถ้าท่านยังพูดต่อไปข้าจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โกหกหลอกลวงบุรุษแสนดีเข้าจริง ๆ เอาอย่างนี้แล้วกันข้าก็ไม่ใช่คนไม่รับผิดชอบอะไรข้าจะมอบตัวเองเป็นการชดเชยให้ท่าน การชดเชยนี้ใหญ่พอไหมไม่มีต้นทุนมีแต่กำไร ได้กำไรเยอะเลยนะ ข้าจะได้กำไรได้อย่างไรเจ้าบอกว่าตัวเองเป็นคนโง่ไม่มีความคิดลึกซึ้งไม่ใช่เหรอข้ารับคนโง่ไว้แล้วข้าจะได้กำไรได้อย่างไร ข้าน่ะหน้าตาก็แสนงดงาม สมองก็แสนฉลาด แล้วยังมีหัวใจที่รักแค่ท่าน ท่านว่าท่านได้กำไรมากไหม อาจารย์หยาง โอ๊ย เอ๋แม่นางหยางเมื่อครูเจ้าอ่านหนังสือในสวนไม่ใช่หรือทำไมตอนนี้เข้ามานอนในห้องอาจารย์อาแล้ว ก็เพราะอาจารย์อาของพวกเจ้าถีบข้าลงจากเตียงนะสิ เป็นไปไม่ได้ อาจารย์อาเป็นคนดีขนาดนั้น จะถีบเจ้าได้อย่างไร ล้อเล่นเก่งจริงๆ พวกเจ้ามาได้อย่างไร อาจารย์อาท่านจะเป็นแบบอย่างข้าจริง ๆ วันนั้นในป่าหากไม่ใช่เพราะท่านทำลายค่ายกลเหรียญสาได้ทันเช่นนั้นสิ่งในป่าคงออกมาไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าประมุขรูปเป็นอะไร เพื่อฆ่าหยวนอิ่งซิงแม้แต่คุณธรรมพื้นฐานก็ไม่สนใจแล้ว นี่ครั้งนี้ถึงแม้ประมุขลู่จะบุ่มบ่ามไปบ้าง แต่ก็เพื่อความสงบสุขของยุทธภพครั้งนี้เจ้ามาอิงซิงตายอยู่ในป่ามี่หวินถูกไฟเผาจนไม่เหลือซากหรือเพียงกระบี่พกไว้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เจ้าแน่ใจเหรอว่าหยวนอิ่งซิงตายแล้ว ในยุทธภพลือกันหมดแล้ว ถ้าไม่ใช่เพิ่งพบกับเขามาข้าคงได้บุกไปที่หุบเขาปี้ลั่วจริ เช่ ง นนี้ก็ถือว่าสาบสูญไร้ร่องรอย เป็นแบบนี้ก็ดี ในที่สุดยุทธภพก็สงบสักที ๆหยวนอิ่งซิงคงมี9ชีวิตกระมัง ปีหนึ่งสำนักคุณธรรมอย่างพวกเจ้าบอกว่าเขาตายไปแล้ว8 ครั้ง ไม่นางหยางอะไรคือสำนักคุณธรรมอย่างพวกเจ้า อ๋อ ไม่มีอะไรข้าแค่รู้สึกว่าสำนักเมคาไม่เห็นทำเรื่องอื่น เอาแต่จับตาดูลัทธิเซิ่งเย่กับหยวนอิ่งซิงอย่างเดียว หากจอมมารไม่ตาย สวรรค์ไม่อาจยอมรับ ถ้าเขาอยากกลับตัวกลับใจล่ะ จะเป็นไปได้ไง หากเขาอยากกลับตัวกลับใจ ก็ควรจะยอมจบตั้งนานแล้ว
เมื่อก่อนลัทธิเซิงเย่มีความผิดก็ พ จ อ ริง ได้แล้ว ไม่ต้องเถียงกันละ ก็จริง ถึงอย่างไรเจ้ามาก็ตายไปแล้ว พวกเรามาเถียงกันเรื่องนี้ทำไม จริงสิอาจารย์อาจัดสำนักให้พวกเรารีบกลับภูเขา ข้าเก็บของก่อน จะกลับภูเขาทันที ได้อาจารย์อาอืม แม่นางหยาง อาจารย์อาต้องเก็บของ เจ้ายังอยู่ที่นี่ทำไม อ๋อ ข้ายังมีเรื่องจะคุยกับแม่นางหยางเนี่ย เจ้าออกไปก่อนเถอะ ข้า ทำไม เจ้ายังมีธุระอีกเหรอ คือ ไม่มีแล้ว มีเรื่องอะไรจะคุยกับข้าเหรอ เมื่อครู่เป็นเพราะว่าความจำใจ เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าจะเป็นอะไรได้ ผู้อาวุโสหยางพักผ่อนให้ดีก็แล้วกัน ปล่อยนะ อาเย่ อาเร่คือใคร ข้าไม่รู้จักนาง ข้าเป็นเพียง คนน่าสงสารที่ถูกผู้ชายถีบลงจากเตียง ขอโทษนะ ท่านปล่อยข้านะ เพื่อชื่อเสียงของเจ้า ท่านปล่อยข้า ขอโท นะ ษ ข้าไม่ปล่อย เจ้าจะไปก็ได้ ตอบคำถามข้าข้อหนึ่งก่อน คำถามอะไร เจ้า ยินดีไปสำนักเมคากับข้าหรือไม่ อะไรนะ กลับสำนักเมคาไปกับท่านเหรอ เจ้ายินดีหรือไม่ ข้ายินดี ข้ายินดีแน่นอน ท่านไปไหน ข้าจะไปด้วย 爱情。